ช่วง108เมนูมาถึงช่วง108เมนูแล้วน้ำหนักแล้วนะคะวันนี้ก็อยู่กับเชฟฟางเหมือนเดิมค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณเส้นสวัสดีคุณผู้ชมค่ะวันนี้ค่ะเชฟฟางดูแบบว่าโอ้โหวัตถุดิบเยอะแยะมากมายเลยวันนี้ทำอะไรคะวันนี้เราจะกินเพเน่ผัดฉ่าทะเลนะคะอุ๊ยอาหารนี้ผัดด้วยน้ำมันหรือเปล่าผัดด้วยน้ำมันเยอะหรือเปล่าเราไม่ใช้น้ำมันเลยสักหยดเดียวนี่ไม่ใช้น้ำมันเลยกับเมนูนี้ต้องลองดูว่าทำยังไงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่ใช้น้ำมันก็ต้องนี่เลยรุ่น Diamond Series ซึ่งดีไซน์ของเขานะคะตามชื่อรุ่นเลยก็จะเป็นเพชรนะคะมีหลายกะลัดเลยทั้งรอบๆกระทะแล้วก็ตรงด้ามจับด้วยที่จับง่ายแล้วก็เบามากๆค่ะถนัดมืออีกด้วยแล้วก็การที่เราไม่ใช้น้ำมันนะเพราะว่าอันนี้เขาเคลือบหินอ่อนกับหินอ่อนทองถึง8ชั้นเลยก็เลยทำให้อาหารเนี่ยไม่ติดกระทะเลยค่ะค่ะใช่ค่ะเริ่มต้นเดี๋ยวให้คุณวุ้นเส้นเปิดเตาก่อนนะคะเอากุ้งลงไปจี่ในกระทะก่อนนะคะนี่แป๊บเดียวเองจะบอกว่ากุ้งก็ดูแบบโอ้เหมือนจะสุกแล้วเลยแป๊บเดียวเองจี่ไปนะคะเบาๆกระทะอันนี้นะคะร้อนเร็วมากทั้งที่เราใช้ไฟอ่อนเลยนะคะแล้วก็ไม่ต้องใช้เวลานานทำให้เราประหยัดเชื้อเพลิงได้ด้วยนะคะและที่สำคัญใช้ได้กับทุกเตาเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊สนะคะเตาไฟฟ้าแล้วก็เตาอินฟราเรดเตาอินดักชันแล้วเดี๋ยวเราให้คุณทำความสะอาดไหมก่อนทำความสะอาดก่อน1 รอบนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะผัดฉ่ากันโอเคค่ะนี่นะคะทำความสะอาดง่ายมากๆเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหลายคนกลัวเรื่องเชื้อโรคใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้ค่ะกระทะนี้ปลอดภัยเพราะว่าเคลือบเป็นไทเทเนียมโคตติ้งป้องกันการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยนะคะทำให้เราสามารถทำเมนูต่อไปได้อย่างปลอดภัยแล้วระหว่างนี้ถ้าเราจะมาผัดฉ่ากันใส่กระเทียมลงไปนะคะอันนี้ผัดฉ่าใส่น้ำลงไปนิดหนึ่งนะคะโอ้หอมแล้วนะคะเพราะว่าเห็นไหมแป๊บเดียวก็เดือดแล้วเพราะว่ากระทะร้อนเร็วมากเราจะใส่พริกนะคะผัดเขาให้หอมแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่เป็นซีฟู้ดรวมนะคะจะเป็นหอยแมงภู่มีกุ้งแล้วก็มีปลาหมึกด้วยแล้วก็ตามด้วยค่ะกระชายใส่สมุนไพรของไทยลงไปค่ะอันนี้เราเติมฝรั่งนิดนึงนะคะเพราะว่าเป็นพริกหวานมีพริกหวานที่มีสีเหลืองพริกหวานที่มีสีเขียวแล้วก็แดงพริกชี้ฟ้าเป็นพริกชี้ฟ้าใส่ลงไปนิดนึงค่ะให้สีสวยหน่อยนะคะตามด้วยถั่วฝักยาวค่ะแล้วเราก็จะใส่ปลากระพงค่ะนี่ปลากระพงต้องค่อยๆหน่อยนะเดี๋ยวมันจะเละใส่พริกไทยสดนะคะเป็นพริกไทยสดค่ะนี่ได้หลายรสชาติเลยนะคะโดยเฉพาะความเผ็ดเราลวกเส้นเพเน่ไปแล้วนะคะวุ้นเส้นเราก็ใส่เส้นเพเน่ลงไปเลยใครบอกว่าผัดชากับเส้นสปาเกตตี้หรือว่าพวกเส้นเพเน่นี่ต้องใช้น้ำมันไม่ต้องเลยนะคะอันนี้ดูสิไม่ติดกระทะเลยนะคะเพราะว่ามีเทคโนโลยีคิงนาโนที่ลื่นกว่าเดิมถึง 300% เลยค่ะแล้วเราก็ใส่น้ำมันหอยลงไปนิดนึงปรุงรสชาติได้เลยนะคะแล้วก็มีน้ำปลาใส่น้ำตาลนิดหน่อยค่ะใส่กุ้งลงไปเลยค่ะนี่นะคะเราจะบอกว่าที่เห็นอยู่เนี่ยวุ้นใช้ตะหลิวที่มาคู่กับกระทะรุ่นนี้เหมือนกันนะคะซึ่งจะบอกว่าใช้ง่ายมากๆดูสิทั้งด้ามจับนะคะทั้งเป็นตะหลิวซิลิโคนไม่ขูดขีดกระทะนะคะแล้วก็สามารถดัดตามรูปได้เลยนะคะแล้วเราก็จะใส่ใบโหระพาลงไปที่เราใส่ไปตอนหลังสุดเนี่ยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดำคุณผู้ชมก็ตักใส่จานได้เลยเมนูนี้เนี่ยมีแบบว่าสมุนไพรไทยเยอะแยะมากมายเลยซึ่งมีประโยชน์อยู่แล้วนะคะและที่สำคัญไม่มีไขมันเลยซึ่งไขมันก็เป็นบ่อกเกิดของโรคต่างๆโรคหัวใจโรคอ้วนนะคะโรคไขมันอุดตันอันนี้ก็ปลอดภัยแน่นอนใช่ค่ะรักสุขภาพกันด้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับจานนี้เพเน่ผัดฉ่าทะเลค่ะหอมมากๆเลยค่ะอยากจะชิมแล้วนะคะแต่ก่อนจะไปชิมกันเนี่ยนะคะพี่วูดดี้เขามีอะไรมาบอกอีกแล้วจะเซอร์ไพรส์ขนาดไหนนะคะตามไปเจอพี่วูดดี้กันเลยค่ะถึงเวลาชิมแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าทั้งกลิ่นหอมนะคะแล้วก็ดูท่าทางน่าจะแซ่บมากๆเลยเดี๋ยวเราชิมกันเลยดีกว่าอันนี้ขอชิมแทนเชฟแล้วกันเนาะดีไหมคะที่สำคัญเนี่ยก็คือไม่มีน้ำมันในเมนูนี้เลยแต่อร่อยนะจะบอกว่ารสชาติดีนะคะเป็นรสชาติที่แบบแซ่บมีสมุนไพรเยอะมีความหอมนะคะแล้วก็ทานแล้วสุขภาพดีด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ใช้น้ำมันเลยก็เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่แนะนำคุณผู้ชมนะคะสำหรับใครที่มีเมนูลดน้ำหนักแบบนี้นะคะก็ส่งมาบอกเราได้ค่ะที่108living@gmail.com นั่นเองค่ะแต่วันนี้หมดเวลาแล้วกับเรา2คนนะคะยังไงคราวหน้าติดตามแล้วกันว่าจะมีอะไรน่าสนใจมาฝากกันอีกนะคะเจอกันค่ะทุกเช้าวันอาทิตย์นะคะเวลาเดิมแบบนี้วันนี้วุ้นกับเชฟฟางลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ